นนี้คือภายในศาลเจ้านะอันนี้ทำมาตั้งแต่บรรพบุรุษเรานะศาลเจ้าก็เรียกกรุงเถาพม่าก็เหมือนเป็น ศาลตายาย ศาล อันนี้ ทุก คือตร ตาง ไหน ยายให้ปกป้องคุ้มครองพวกเราชาวท่าเรือ เพราะว่าการไหว้อย่างนี้มันเหมือนเขาให้เรากตัญญู แล้วนอกจากความกตัญญูก็คือเราจะขอเรื่องอะไรได้บ้าง ขอพรได้หลายอย่างครับท่านเมตตามากเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความการค้า อยากขอแล้ว แล้วก็สุขภาพ อยากขอแล้วอ่ะมันเดี๋ยวกูเดียวขอมั้งยูโด ครับ